ในโลกของตำนานผีสางมีเรื่องราวมากมายที่ชวนให้ขนลุกแต่น้อยครั้งที่จะมีตำนานใดส่งผลกระทบต่อสังคมและวัฒนธรรมเท่าเรื่องของแอนนี่พลามเมอร์แม่มดขาวแห่งโรสฮอลล์ตำนานที่เล่าขานกันมานานกว่าศตวรรษในเกาะจาเมกาหรือจาไมกาประเทศที่ตั้งอยู่ในทะเลแคริบเบียนเรื่องราวของหญิงสาวผู้ครอบครองไร่อ้อยอันกว้างใหญ่ผู้ใช้เวทมนต์วูดูปกครองทาสและสังหารสามีไปถึง3คนเรื่องจริงที่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่นและแรงดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแต่เบื้องหลังตำนานอันน่าสะพรึงกลัวนี้ซ่อนความจริงที่น่าสนใจไม่แพ้กันเราจะพาทุกคนย้อนรอยประวัติศาสตร์เพื่อค้นหาความจริงและเข้าใจถึงพลังแห่งตำนานที่ยังคงตามหลอกหลอนผู้คนจนถึงทุกวันนี้1. เรื่องเล่าสยองขวัญแห่งโรสฮอลล์ตำนานของแอนนี่พลามเมอร์เริ่มต้นในเฮติประเทศเพื่อนบ้านของจาเมกาในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เมื่อเด็กหญิงผิวขาวเชื้อสายอังกฤษและไอริสกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่เล็กและถูกเลี้ยงดูโดยพี่เลี้ยงที่เชี่ยวชาญด้านเวทมนต์บูดูซึ่งมีต้นกำเนิดในแอฟริกาแอนนี่เติบโตขึ้นพร้อมกับความรู้ด้านไสยศาสตร์ที่น่าเกรงขามเมื่ออายุ 18 ปีเธอแต่งงานกับจอห์นโรสพลามเมอร์เจ้าของไร่อ้อยนามว่าโรสฮอลล์ตั้งอยู่ในจาเมกาและต้องย้ายข้ามเกาะมาอยู่ที่คฤหาสน์อันหรูหราชีวิตแต่งงานของแอนนี่ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเธอถูกกล่าวหาว่าใช้เวทมนต์บูดูสังหารสามีคนแรกและแต่งงานใหม่อีก2 ครั้งโดยสามีทั้งสองก็เสียชีวิตอย่างปริศนาเช่นกันนอกจากนี้แอนนี่ยังมีชื่อเสียงในด้านความโหดร้ายต่อแรงงานทาสในไร่อ้อยโดยเฉพาะทาสชายที่เธอบังคับให้เป็นคู่นอนก่อนจะสังหารทิ้งเมื่อเบื่อหน่ายตำนานเล่าว่าเธอชอบยืนอยู่บนระเบียงคฤหาสน์เพื่อมองลงมาดูการลงโทษทาสที่ลานด้านล่างแอนนี่พลัมเมอร์ถูกกล่าวหาว่าใช้วิธีการทรมานทาสที่โหดร้ายเช่นการเฆี่ยนตีการขังในคุกใต้ดินที่มืดมิดและการทรมานด้วยวิธีต่างๆที่สร้างความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสนอกจากความโหดร้ายทางกายภาพแล้วแอนนี่ยังถูกกล่าวหาว่าใช้อำนาจของเธอในทางที่ผิดโดยเฉพาะกับทาสชายหนุ่มบางเรื่องเล่าระบุว่าเธอใช้พิษและคาถาอาคมในการกำจัดเหยื่อทำให้ไม่มีใครกล้าขัดขืนคำสั่งของเธอความหวาดกลัวแพร่กระจายไปทั่วไร่ทำให้ทาสทุกคนนั้นต้องอยู่ภายใต้อำนาจอันมืดมนของแม่มดขาวผู้นี้โดยคำว่าแม่มดขาวสื่อถึงสีผิวที่สืบเชื้อสายมาจากยุโรปซึ่งต่างจากชาวจาเมกาทั่วไปที่มักมีผิวเข้มเรื่องเล่ายังกล่าวถึงห้องลับและอุโมงค์ใต้ดินในคฤหาสน์โรสฮอลล์ที่แอนนี่ใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางไสยศาสตร์และลงโทษทาสที่ไม่เชื่อฟังมีการพูดถึงเสียงกรีดร้องที่ดังมาจากใต้พื้นดินและวิญญาณของเหยื่อที่ถูกทรมานจนตายที่ยังคงวนเวียนอยู่ในคฤหาสน์ความโหดร้ายของแอนนี่พลัมเมอร์ในตำนานนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความทารุณในยุคทาสสะท้อนให้เห็นถึงความหวาดกลัวและความอายุติธรรมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น 2. คฤหาสน์โรสฮอลล์ฉากหลังของตำนานคฤหาสน์โรสฮอลล์สร้างขึ้นในช่วงปี 1770 โดยจอห์นพลัมเมอร์ผู้เป็นลุงทวดของจอห์นโรสพลัมเมอร์สามีคนแรกของแอนนี่คฤหาสน์แห่งนี้เป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมแบบจอร์เจียนที่สวยงามตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขาที่มองเห็นทิวทัศน์ของทะเลแคริบเบียนในยุคที่แอนนี่พลัมเมอร์อาศัยอยู่โรสฮอลล์เป็นไร่อ้อยขนาดใหญ่ที่มีทาสกว่า 2,000 คนสะท้อนให้เห็นถึงความมั่งคั่งและอำนาจของเจ้าของที่ดินในยุคอาณานิคมชีวิตของทาสในไร่อ้อยนั้นยากลำบากและโหดร้ายซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้ตำนานของแม่มดผู้โหดเหี้ยมมีความน่าเชื่อถือในสายตาของผู้คน 3. การเผยแพร่และการเติบโตของตำนานของแอนนี่พลัมเมอร์ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายผ่านวรรณกรรมและสื่อต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนวนิยายเรื่องแม่มดขาวแห่งโรสฮอลล์หรือ The White Witch of Rose Hall ของ Herbert G. de Lisser ที่ตีพิมพ์ในปี 1929 หนังสือเล่มนี้ได้สร้างภาพลักษณ์ของแอนนี่พลัมเมอร์ในฐานะแม่มดขาวที่ฝังลึกในจิตใจของผู้คนต่อมาตำนานนี้ได้แพร่กระจายผ่านสื่อสมัยใหม่ทั้งภาพยนตร์รายการโทรทัศน์และเพลงโดยศิลปินชื่อดังอย่างจอห์นนี่แคชได้แต่งเพลงบัลลาดของแอนนี่พลัมเมอร์ The Ballad of Annie Palmer ซึ่งช่วยเผยแพร่เรื่องราวนี้ไปทั่วโลกการผสมผสานระหว่างความน่ากลัวความลึกลับและบริบททางประวัติศาสตร์ทำให้ตำนานนี้ยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนจนถึงปัจจุบัน 4.
บื้องหลังความจริงของแอนนี่พลัมเมอร์แม้ว่าตำนานของแอนนี่พลัมเมอร์จะน่าตื่นเต้นแต่การศึกษาทางประวัติศาสตร์กลับพบว่าความจริงแตกต่างออกไปอย่างมากเมื่อพบว่ามีเด็กหญิงชื่อแอนนี่แมรี่พาเทอร์สันเกิดในจาเมกาเมื่อปี 1802 เป็นลูกสาวของจอห์นพาเทอร์สันชาวสกอตแลนด์ที่ตั้งรกรากในจาเมกาและไม่มีหลักฐานว่าเธอเคยอาศัยอยู่ในเฮติแอนนี่แมรี่พาเทอร์สันแต่งงานกับจอห์นโรสพลัมเมอร์ในปี 1820 และอาศัยอยู่ที่โรสฮอลล์จนกระทั่งสามีเสียชีวิตในปี 1827 หลังจากนั้นเธอย้ายออกจากคฤหาสน์และไม่ได้แต่งงานอีกเลยและเสียชีวิตลงในปี 1846 ที่บ้านพักชื่อโบนาวิสตาใกล้กับเมืองมอนติโกเบย์และไม่มีหลักฐานว่าถูกฆาตกรรมแต่อย่างใด 5. ผลกระทบของตำนานต่อโรสฮอลล์และจาเมกาแม้ว่าตำนานของแอนนี่พลัมเมอร์จะไม่ตรงกับความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์แต่ก็ส่งผลกระทบอย่างมากต่อโรสฮอลล์และจาเมกาคฤหาสน์โรสฮอลล์ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมโดยเฉพาะในหมู่นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบเรื่องราวลึกลับมีการจัดทัวร์ชมคฤหาสน์ทั้งกลางวันและกลางคืนซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นส่งผลดีต่อเศรษฐกิจท้องถิ่นสร้างงานและรายได้ให้กับชุมชนนอกจากนี้ตำนานยังกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมจาเมกามีการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะดนตรีและวรรณกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของแม่มดขาว 6. จิตวิทยาแห่งความเชื่อทำไมตำนานจึงยังคงอยู่แม้จะมีการเปิดเผยข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์แต่ตำนานของแอนนี่พลัมเมอร์ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นถึงพลังของเรื่องเล่าที่มีต่อจิตใจมนุษย์ความน่าสะพรึงกลัวของตำนานตอบสนองต่อความต้องการด้านอารมณ์ของผู้คนสร้างความตื่นเต้นเร้าใจและความหวาดกลัวในขอบเขตที่ปลอดภัยนอกจากนี้ตำนานยังสะท้อนถึงความกลัวและความเชื่อที่ฝังรากลึกในสังคมเช่นความกลัวต่ออำนาจที่มองไม่เห็นความไม่ไว้วางใจต่อผู้มีอำนาจและความเชื่อในเรื่องเหนือธรรมชาติซึ่งยังคงมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมจาเมกาจนถึงปัจจุบัน 7. มรดกของแอนนี่พลัมเมอร์ในวัฒนธรรมร่วมสมัยตำนานของแอนนี่พลัมเมอร์ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมร่วมสมัยของจาเมกาและทั่วโลกมีการนำเรื่องราวไปสร้างเป็นภาพยนตร์ละครโทรทัศน์และรายการสืบสวนเรื่องผีสางนอกจากนี้ยังมีการใช้ตำนานนี้ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและสร้างแบรนด์ให้กับผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นเช่นเหล้าดำที่มีชื่อว่าวิชบริวหรือเหล้าต้มของแม่มดในแง่ของการสร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมตำนานแม่มดขาวได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความซับซ้อนในประวัติศาสตร์จาเมกาสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าอาณานิคมและทาสความเชื่อพื้นบ้านและการต่อสู้เพื่อเอาชนะอำนาจที่กดขี่แม้ว่าเรื่องราวจะไม่เป็นความจริงแต่ก็สะท้อนความรู้สึกและประสบการณ์ของผู้คนในยุคนั้นได้อย่างลึกซึ้ง 8. บทเรียนจากตำนานโรสฮอลล์ตำนานของแอนนี่พลัมเมอร์ให้บทเรียนสำคัญในหลายแง่มุมด้วยกันประการแรกการพิจารณาประวัติศาสตร์อย่างมีวิจารณญาณเรื่องราวนี้แสดงให้เห็นว่าเรื่องเล่าที่ได้รับความนิยมอาจไม่ตรงกับความเป็นจริงทางประวัติศาสตร์เสมอไปการตรวจสอบข้อเท็จจริงและการศึกษาหลักฐานอย่างรอบด้านจึงเป็นสิ่งจำเป็นประการที่ 2 คือการตระหนักถึงพลังของเรื่องเล่าในการสร้างความเข้าใจและทัศนคติต่อประวัติศาสตร์ตำนานแม่มดขาวได้สร้างภาพจำเกี่ยวกับยุคทาสในจาเมกาที่ฝังลึกในความทรงจำของผู้คนแม้ว่าจะไม่ตรงกับความเป็นจริงทั้งหมดแต่ก็สะท้อนความรู้สึกและมุมมองของคนในยุคนั้นได้อย่างมีพลังประการสุดท้ายคือความท้าทายในการรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมและการนำเสนอความจริงทางประวัติศาสตร์ในกรณีของโรสฮอลล์การท่องเที่ยวที่อาศัยตำนานเป็นจุดขายได้สร้างประโยชน์ทางเศรษฐกิจแต่ก็อาจส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การหาจุดสมดุลระหว่างการสร้างความบันเทิงและการให้ความรู้ที่ถูกต้องจึงเป็นความท้าทายที่สำคัญในยุคที่ข้อมูลข่าวสารแพร่กระจายอย่างรวดเร็วตำนานของแอนนี่พลัมเมอร์เตือนใจเราให้ตระหนักถึงความสำคัญของการเลือกรับข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณแต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรตำนานแม่มดขาวแห่งโรสฮอลล์ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมที่มีคุณค่าของจาเมกาสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของประวัติศาสตร์และพลังแห่งจินตนาการของมนุษย์นั่นเองครับ